ใน Industry Menswear จะรู้ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีอยากจะเข้าไปตัดก็ตัดได้นะครับผมเป็นช่างที่ต้องเหมือนกับมีการแนะนำมาก่อนหรือว่าต้องมีเพื่อนบอกต่อแล้วถึงจะรับกันแล้วก็คิวยาวเนี่ยเป็นปี2 ปีนะครับผมครับสวัสดีครับกายจาก The Decorum นะครับผมวันนี้ก็เป็น Special Episode จะพาไปเจอช่างสูตรนะครับผมที่บอกว่าเป็นช่างสูตรชาวญี่ปุ่นที่เบสอยู่ที่ฟลอเรนซ์นะครับผมแล้วก็เป็นช่างสูตรที่ในวงการหรือว่าใน Industry Menswear จะรู้ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีอยากจะเข้าไปตัดก็ตัดได้นะครับผมเป็นช่างที่ต้องเหมือนกับมีการแนะนำมาก่อนหรือว่าต้องมีเพื่อนบอกต่อแล้วถึงจะรับกันแล้วก็คิวยาวเนี่ยเป็นปี2 ปีนะครับผมก็คือช่างที่ชื่อว่าซาตเรียคอคอสนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสตัดกับเขาเนี่ยมาก็ค่อนข้างที่จะก็4-5 ปีแล้วนะมีมา3 ตัวแล้วตอนแรกเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันในการตัดแต่ละครั้งก็คือว่ายาวถึง4 ฟิตติ้งเลยนะครับผมอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นช่างที่คนในวงการเนี่ยชอบไปตัดกันมากเนื่องจากราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับผมหลักประมาณ100,000ต้นๆนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าต้องมีการแนะนำบอกต่อกันถึงจะรับโดยไม่มีการรับลูกค้าใหม่นะครับผมซึ่งปีนึงเนี่ยอาจจะมีเวทลิสต์ที่ยาวมากกว่าที่จะเปิดรับลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งก็คิดว่าน่าสนใจแล้วก็คือว่าน่าจะเป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนได้ลองดูกันนะครับครับผมThis is 3 season. Yeah, 3 seasons is fine as well. Yeah. I have no problem. Yeah. Also, this is Tamam. like that, but little bit. Half wool, half linen and silk. Silver gray. Also, I have ใส่ some ยากอันนี้ก็มาดูผ้าของเขานะ old ดูเลคชั่นเยอะมาก also ก็ส่วนมากจะเป็นพวกบูซิลลินินนะแล้วก็สีของคอสเนี่ยเขาจะเป็นแบบสีสไตล์ออกมิวก็คือแบบสีมันจะแบบดูจืดๆน้ำตาลเขียวๆจืดๆเขาเรียกเป็นสีของ Tuscan Colors สีของ Tuscan อะไรเงี้ยครับผมทีนี้คุยกับเขาไว้ก็คือปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับลูกค้าใหม่แล้วผมนึกว่าโควิดมันจะทำให้คนเขาดรอปลงแต่ว่าก็โคทาโร่ซังเขาก็ยังไม่ได้รับคนใหม่นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถผมว่าสามารถก็ติดต่อเข้าไปได้อะบางทีเขาทิ้งคิวไว้ของผมเนี่ยก็สุดท้ายก็4-5-6 เดือนเขาก็ติดต่อกลับมาถ้าเกิดช่วงนี้เขาว่างอะไรเงี้ยเขาก็จะนั่นแต่ว่าเดี๋ยวคิดว่าจริงๆผมช่วงโควิดเนี่ยผมสั่งมาแล้วก็บางทีก็เลือกผ้าแล้วก็ให้เขาไม่ต้องฟิตติ้งเลยเพราะว่าทำกันมาบ่อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็น้ำหนักผมก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็คิดว่าอาจจะวัดตัวใหม่เลยแล้วก็อาจจะมีฟิตติ้งหน่อยซึ่งโคทาโร่เนี่ยเขาบินมาที่ฮ่องกงญี่ปุ่นเนี่ยอยู่แล้วบางทีเราก็ถ้าเขามาทีผมก็บินไปฟิตที่ฮ่องกงอะไรเงี้ยครับสะดวกหน่อยแต่ว่าก็แล้วแต่ดูจังหวะไปอะไรเงี้ยแต่คิดว่าก็สไตล์เขาก็เป็นสไตล์จริงๆกลับไปที่กรุงเทพก็จะใส่ให้ดูก็ตรงบัตเทิลพอยต์จะยาวหน่อยแล้วก็เป็นไซส์เรียกว่าอะไรฟลอเรนทีนนี่แหละครับผมก็มีตัวเคิร์ฟนิดนึงเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็โอเพนซีมช่วงไหล่แต่ว่าก็ผมว่านี่ทำธุรกิจคล้ายกับพวกร้านอาหารญี่ปุ่นหรือที่แบบว่าต้องเป็นลูกค้าเก่าหรือว่าแบบว่าลูกค้าเต็มคิวยาวไม่รับลูกค้าใหม่อะไรเงี้ยผมก็เป็นเวที่แปลกๆดีแต่ผมก็ทำให้ผมว่าหลายๆคนก็ยังกลับมาหาเขาแล้วที่สำคัญคือราคาตัวหนึ่งไม่ได้แพงมากพวกแจ็คเก็ตเนี่ยจริงเนี่ยน่าจะ80,000-90,000อะไรเงี้ยครับผมไม่ถึง100,000เพราะว่าผมทำให้เขาดังแล้วก็คนมาใช้บริการเยอะเพราะว่าไม่ได้แพงมากเกินไปอย่างบางทีผมเนี่ยก็มาทีก็ยังไม่เสียกวางไม่ครึ่งนึงก่อน40,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยตัดมาฟิก2 ที่แล้วค่อยเดลิเวอรี่ก็ค่อยอีก40,000ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากเท่าไหร่นะครับครับก็เดี๋ยวผมก็จะบินไปฟิตที่ฮ่องกงนะครับผมก็แค่น่าจะประมาณขอเขา1 ฟิตก็พออะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่าก็ทำกันมาหลายตัวแล้ว
แต่ว่าเท่าที่ถามเขาดูก็คือก็เราก็อยากขึ้นเรื่อยๆอยากขึ้นเรื่อยๆตามสะโพกด้วยนะครับก็ชีวิตต้องแก้ไขเดี๋ยวก็ต้องพยายามลดนะครับครับผมครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วฮะวัดตัวเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวกลับไปกรุงเทพเดี๋ยวจะใส่สูตรของเขาให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผมแล้วไงเดี๋ยวรอดูกันครับครับผมสวัสดีครับนี่ก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะครับผมเพราะว่าครั้งที่แล้วไม่ได้เอาเสื้อของคอคอสเข้าไปด้วยที่นี่เลยไม่ได้ใส่ไปด้วยกันนะครับผมนี่ก็ใส่มาเห็นดูนะครับผมว่าซิลูเอตของคอคอสเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนี่ยจริงๆแล้วมีตัดกับเขาเนี่ยไป3ตัวแล้วตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับผมเป็นกึ่งชักสกินเป็นสีออกดาร์กเกรย์เหมือนดำเลยผมก็ใช้ไปงานศพงานอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมก็แบบว่าบางวันดีคืนดีที่อยากชอบก็แบบเนี่ยจะใส่ดาร์กเกรย์ใส่เนคไทดำอย่างเงี้ยก็แบบให้ลุคที่มันดูเป็นชิคๆดีนะครับผมส่วนตัวที่2เนี่ยเป็น Prince of Wales ตัดมาแต่ว่าก็พอดีไม่ค่อยได้ใส่เพราะหลังๆมันแน่นไปแล้วนะครับผมแล้วก็มาตัวนี้เป็นผ้าของน่าจะเป็นของ Holland and Cherry เนี่ยนะครับผมก็เป็นกึ่งเขาเรียกว่าtwill นะครับผมซึ่งมันก็เป็นผ้าที่หนักแหละผมว่าเป็นคนที่มีสูตรหรือผ้าผมจะหนักมากทุกตัวเลยก็มีความสวยแล้วก็ทิ้งทรงดีนะครับผมจุดเด่นของคอสของเขาก็ถ้าดูจริงๆเนี่ยก็เรียกง่ายเลยเรื่อง long buttoning point จุดติดกระดุมเนี่ยจะอยู่มาต่ำมากเทียบกับของเจ้าอื่นๆนะครับผมซึ่งผมเห็นจริงๆช่างญี่ปุ่นบางคนเนี่ยก็ชอบทำอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็ตัวดาร์ทก็ไม่มีเพราะว่าเป็นตัวเองเนี่ยคอสเนี่ยเบสอยู่ที่ฟลอเรนซ์นะครับผมสูตรก็เป็นฟลอเรนตินสไตล์อยู่แล้วนะครับส่วนหัวแขนก็โอเพนซีมนะครับผมซึ่งก็เป็นจริงๆเป็นคาแรคเตอร์หลักๆของสูตรของสไตล์ฟลอเรนซ์อยู่แล้วล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องของความเนียบของงานเนี่ยก็ต้องยกให้เขาว่าผมคิดว่าเขาถือว่าเป็นผมว่าเขาเนียบค่อนข้างมากเลยนะส่วนตัวผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นถ้าดูเรื่องของเนี่ยตอนนี้แรกๆเนี่ยดูเขาสอยแบบพวกปกอะไรเงี้ยครับสอยพวกตรงลาเพลเงี้ยโหแบบว่าถี่มากอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งนี้ผมว่ามันใช้เวลาในการทำเหมือนกันแล้วก็ได้ความสวยงามมาด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้โรของถึงแม้ว่ามันจะบัตเทิลทอนมันจะต่ำนะแต่ว่าโรของเขาเนี่ยก็ยังแบบเด้งดึงอยู่เลยเนี่ยฮะแบบมันทำให้มีความสวยงามอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าก็ใครมีโอกาสก็ลองดูคือที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของเขาแล้วกันมีหลายประเด็นนอกจากความเนี้ยความผสมผสานความเป็นอิตาเลียนกับความเป็นญี่ปุ่นไปด้วยกันแล้วเนี่ยก็เรื่องของราคาที่ไม่ได้แพงมากขนาดนั้นนะครับผมจริงๆถ้าเกิดเราไปดูที่เว็บของเขาเนี่ยคอสโคทาโร่เนี่ยเขาจะมีเฉดสีที่เป็นเรียกเฉดสีของทัสกันก็เป็นกึ่งเอิร์ธโทนสีน้ำตาลเขียวออลิฟตุนสีออกแบบว่าเทาตุนอะไรเงี้ยครับผมจะเป็นสิ่งที่ represent ของความเป็นคอสของเขานะครับผมส่วนระยะเวลาการตัดเนี่ยถ้าฟิตแรกเนี่ยตัดครั้งแรกเขาเนี่ยจะนานเลยผมนี่ฟิตไป4 ครั้งบินไปญี่ปุ่นบินไปฮ่องกงอะไรบ้างหลายทีนะครับผมแล้วก็ได้มาใช้เวลาประมาณเกือบ2 ปีแต่ว่าพอตัดไปเรื่อยปุ๊บเนี่ยครั้งต่อไปก็ฟิตครั้งเดียวเลือกผ้าเสร็จฟิตครั้งเดียวแล้วก็เขาจะบินมาที่แถบในเอเชียเนี่ยบินไปญี่ปุ่นแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยผมปีละหน2 หนอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ถ้าใครสนใจก็ผมคิดว่าก็ลองดูนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ความชอบแต่ตอนสมัยก่อนช่วงที่ผมคึกมากแบบว่าคือไม่มายที่จะบินไปตัดอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังเนี่ยพอเราถึงจุดหนึ่งที่แบบเริ่มมีเสื้อผ้าเยอะๆแล้วก็เริ่มรู้แล้วว่าเราชอบอะไรแบบไหนตอนหลังก็ช่างน้อยลงแต่ว่าเลือกตัดกับคนที่เราชอบจริงๆอะไรเงี้ยนะครับผมครับผมแล้วนี่ก็เป็นการรีวิวแล้วกันนะครับผมถึง process ในการตัดสูตรกับช่างสูตรที่ไม่ใช่ช่างสูตรลับหรอกแต่ว่าเป็นช่างสูตรที่สำหรับคนที่อยู่วงในพวกวงการ sartorial เนี่ยเขาจะบอกต่อกันแล้วก็ไปตัดกันนะครับเพราะว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยมันต้องมีการเหมือนกับว่าคล้ายๆกับแนะนำต่อๆกันไปซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมถามเขาล่าสุดเหมือนแล้วเขาได้คิดแล้วว่าปัจจุบันนี้คือเขาเต็มอยู่แล้วนะครับผมคือต้องรอทุกครั้งเนี่ยในการตัดสรุปก็คือว่าคุณต้องรอหรือโทรแจ้งเขาไว้ก่อนแล้วกันว่าขอต่อคิวไว้เลยแล้วก็เมื่อมี Open slot เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะบอกกลับมาอีกทีนึงแต่แนะนำว่ายังไงก็ตามถ้าจองได้ก็ให้พยายามไปแล้วกันเพราะผมว่ามันงั้นคิวมันจะหลุดไปเรื่อยๆแล้วมันนานพอสมควรนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนก็มีโอกาสเดี๋ยวรอบหน้าอาจจะมีโอกาสจะรีวิวช่างสูตรอื่นๆอีกที่ผมได้มีประสบการณ์ไปตัดมาด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับทุกคนครับผมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ